วัสดีครับผมไทม์จาก Ideal Group Channel นะครับใน EP ที่ 42 ผมได้พูดเกี่ยวกับพลาสติกชีวภาพแต่ใน EP นี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพลาสติกนับว่ามีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างมากหากเราได้มีโอกาสไปเดินซื้อสินค้าไม่ว่าที่ใดก็ตามจะพบว่าผลิตภัณฑ์เกือบทุกชนิดที่เราซื้ออาหารส่วนใหญ่ที่เรารับประทานและเครื่องดื่มจำนวนมากล้วนผลิตขึ้นหรือถูกบรรจุอยู่ภายในภาชนะที่เรียกว่าพลาสติกการใช้พลาสติกมีปริมาณสูงขึ้นตามปริมาณประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีครับในทำนองเดียวกันของเหลือทิ้งที่มาจากผลิตภัณฑ์พลาสติกก็ย่อมมีปริมาณมากขึ้นตามกันคุณสมบัติของพลาสติกที่ย่อยสลายได้ช้ากลายเป็นปัญหาไปทั่วโลกเพราะถ้าไม่มีการกำจัดที่ถูกต้องก็มีแต่จะทับถมกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผลนี้จึงได้มีการพัฒนาพลาสติกที่ย่อยสลายได้ในรูปแบบต่างๆขึ้นมาเคล็ดลับอยู่ที่การผสมพลาสติกด้วยสารเคมีที่สลายตัวได้ด้วยแสงสว่างแบคทีเรียหรือสารเคมีชนิดอื่นๆพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพคือพลาสติกที่ถูกออกแบบมาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีภายใต้สภาพแวดล้อมที่กำหนดไว้โดยเฉพาะเป็นสาเหตุทำให้คุณสมบัติต่างๆของพลาสติกลดลงภายในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งสามารถวัดได้โดยใช้วิธีทดสอบมาตรฐานที่เหมาะสมกับชนิดของพลาสติกและการใช้งานผลการทดสอบสามารถนำไปใช้เป็นเกณฑ์การจำแนกประเภทของพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพโดยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีดังกล่าวต้องเกิดจากการทำงานของจุลินทรีย์ในธรรมชาติเท่านั้นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพแบ่งออกเป็น2ชนิด 1. แหล่งวัตถุดิบที่สามารถปลูกทดแทนใหม่ได้ 2. แหล่งวัตถุดิบปิโตรเลียมแหล่งวัตถุดิบที่สามารถปลูกทดแทนใหม่ได้แก่พืชผลทางการเกษตรจำพวกแป้งและน้ำตาลเช่นข้าวโพดมันฝรั่งมันสำปะหลังอ้อยหัวบีทข้าวสาลีข้าวไรและปาล์มในประเทศสหรัฐอเมริกาพืชผลทางการเกษตรหลักที่ใช้ในการผลิตสารตั้งต้นได้แก่ข้าวโพดในขณะที่น้ำตาลจากหัวบีถูกใช้เป็นสารตั้งต้นในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปนอกจากพืชผลทางการเกษตรแล้วจะมีการนำผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมนมโคได้แก่หางนมมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตโพลิเมอร์เนื่องจากความต้องการในการลดต้นทุนการผลิตพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพจะมีการแสวงหามวลชีวภาพประเภทอื่นที่มีศักยภาพและราคาต่ำมาใช้เป็นวัตถุดิบนอกเหนือจากแป้งและน้ำตาลได้แก่เซลลูโลสลิกโนเซลลูโลซิกที่มีอยู่ในพืชซึ่งสามารถนำไปย่อยเป็นน้ำตาลได้ 2. แหล่งวัตถุดิบปิโตรเลียมเช่นน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติแนฟตาถ่านหินซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ไม่สามารถหาทดแทนได้และถูกใช้เป็นทั้งแหล่งให้พลังงานและแหล่งวัตถุดิบในกระบวนการผลิตแหล่งวัตถุดิบดังกล่าวนอกจากจะใช้แล้วหมดไปแล้วกระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วยแหล่งวัตถุดิบที่สามารถปลูกทดแทนใหม่ได้จึงเป็นทางเลือกใหม่ที่คำนึงถึงการนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานและแหล่งวัตถุดิบในการผลิตวัสดุโดยเฉพาะวัสดุประเภทพลาสติกเพื่อลดการใช้วัตถุดิบปิโตรเลียมลงนอกจากวัตถุดิบที่สามารถปลูกทดแทนใหม่ได้สามารถแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนด้านวัตถุดิบแล้วยังช่วยบรรเทาเรื่องผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมอีกด้วยประเภทของพลาสติกย่อยสลายได้ 1. พลาสติกย่อยสลายทางชีวภาพ biodegradable plastics เป็นพลาสติกย่อยสลายได้ชนิดหนึ่งที่มีกลไกย่อยสลายด้วยเอนไซม์และแบคทีเรียในธรรมชาติเมื่อย่อยสลายหมดแล้วจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำมวลชีวภาพก๊าซมีเทนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของพืชรวมถึงมันสำปะหลังและข้าวโพดที่เป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตเป็นพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพได้แก่ polylactic acid และ polyhydroxyalkanoates 2. พลาสติกชนิดย่อยสลายผ่านปฏิกิริยา oxidation หรือ oxidative degradation plastics หรือบางครั้งเรียกว่าพลาสติกที่สลายตัวได้โดยไม่ต้องพึ่งพาจุลินทรีย์การย่อยสลายผ่านปฏิกิริยา oxidation ของพลาสติกเป็นปฏิกิริยาการเติมออกซิเจนลงไปในโมเลกุลของโพลิเมอร์ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้เองในธรรมชาติอย่างช้าๆโดยมีออกซิเจนและความร้อนแสง UV หรือแรงทางกลเป็นปัจจัยสำคัญ 3. พลาสติกย่อยสลายด้วยแสง photodegradable plastics การย่อยสลายด้วยแสงมักเกิดจากการเติมสารเติมแต่งที่มีความว่องไวต่อแสงลงในพลาสติกหรือสังเคราะห์โคโพลิเมอร์ให้มีหมู่ฟังก์ชันหรือพันธะเคมีที่ไม่แข็งแรงแตกหักง่ายใต้รังสี UV เมื่อสารหรือหมู่ฟังก์ชันดังกล่าวสัมผัสกับรังสี UV จะเกิดการแตกของพันธะกลายเป็นอนุมูลอิสระซึ่งไม่เสถียรแต่การย่อยสลายนี้ไม่เกิดขึ้นภายในบ่อฝังกลบขยะหรือสภาพแวดล้อมอื่นที่มืด
หรือแม้กระทั่งชิ้นพลาสติกที่มีการเคลือบด้วยน้ำหมึกที่หนาบางบนพื้นผิว 4. พลาสติกย่อยสลายผ่านปฏิกิริยา hydrolysis หรือ hydrolytic degradation plastics hydrolysis นะครับคือปฏิกิริยาที่มีน้ำเข้าไปสลายพันธะทำให้สารโมเลกุลใหญ่แตกตัวเป็นสารโมเลกุลเล็กลงก่อนจากการในคลิปนี้นะครับหากทุกๆคนช่วยกันคัดแยกขยะพลาสติกก่อนที่จะนำไปทิ้งนะครับปริมาณของขยะที่จะเล็ดลอดไปในธรรมชาติก็จะลดน้อยลงควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีของพลาสติกชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปสวัสดีครับ